สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องเดือน3ฤดูการแสวงบุญเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมพุทธบริษัทผู้ที่มีความสนใจใฝ่ในธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป1 ชั่วโมงของสถานีวิทยุนี้ท่านทั้งหลายจะได้ฟังการกล่าวธรรมิกถาปาฐกถาธรรมอันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วขอให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้เปิดเครื่องรับฟังอยู่จงตั้งอกตั้งใจฟังกันด้วยดีเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟังจะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่บ้านเมืองแก่สังคมแก่พระศาสนาสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลาอันจะพึงมีนี้สำหรับธรรมิกถาในวันนี้อาตมาภาพได้มีโอกาสมาพบกับท่านสาธุชนในทางซุ่มเสียงอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ได้ห่างเหินกันไปนานคิดถึงท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมเหมือนกันทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะว่างานการของอาตมามันมากเหลือเกินไม่ค่อยได้หยุดได้หย่อนเดินทางเป็นหมื่นกิโลต่อ1 เดือนไปต่างจังหวัดเพราะเทศกาลหน้านี้หน้าข่าวขึ้นนาปลาขึ้นบ้านเวลาที่พี่น้องชาวพุทธเราจะต้องทำบุญสุนทรทานกันมีงานจัดงานมหกรรมจัดงานกิจกรรมต่างๆอันเกี่ยวโยงเกี่ยวกับพระศาสนานอกจากนั้นทางองค์กรของรัฐองค์กรของศาสนาสถาบันการศึกษาหลายแห่งเดี๋ยวนี้กำลังให้ความสนใจแก่ศีลแก่ธรรมอย่างเช่นสถาบันครูบาอาจารย์ก็มีความสนใจในวันครูถึงกับแย่งยื้อกันหลายจังหวัดนิมนต์ไปกราบปาฐกถาธรรมเพราะเหตุนั้นงานก็เลยมากขึ้นเกือบจะไม่มีเวลาอยู่กับวัดไม่ได้พบกับญาติโยมทางซุ่มเสียงสถานีวิทยุนี่มานานมีความรู้สึกคิดถึงเหมือนกันวันนี้โผล่ขึ้นมาเดือน3พอดีคิดว่าจะเอาอะไรหนอมาพูดกับญาติโยมให้ได้เกิดประโยชน์สมกับที่เราได้พบกันด้วยเวลาอันจำกัดจำเคียเป็นบางครั้งบางคราวอย่างนี้อาตมาก็เลยคิดไปคิดมาวันหน้าจะได้พูดเกี่ยวกับเดือน3ที่ชาวอีสานเรามีอะไรดีๆในเดือน3นี้ก็เลยขอพูดในหัวข้อที่ว่าเดือน3ฤดูกาลแห่งการแสวงบุญของชุมชนชาวอีสานเดือน3ฤดูกาลแห่งการแสวงบุญทำไมจึงต้องกล่าวเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวอีสานของเราถือกันเหลือเกินเดือน3ออกใหม่3คำนี่วันมืดสันวันดี365วันใน1 ปีนี้วันนี้ดีที่สุดก็บ่มีปากหนักบ่มีหูขี่มาค้ามปลอมสุกหวานแม่ม่านของแหวบวันดีคืนดีเหลือเกินวันนี้ฟ้าจะเปิดประตูในเวลากลางคืนเสียงฟ้าจะร้องคำรนคำรามดึกเดินผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานเสือกันมาต้องตั้งอกตั้งใจฟังฟ้าจะไขประตูทางไหนทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้บุรพาอาคเนย์ทักษิณปัจจิมหอระดีพรายัพอีสานตรงไหนจะฟังแล้วมันมีความหมายแก่การดำเนินชีวิตของชุมชนชาวอีสานนอกจากนั้นวันนี้ยังเป็นวันที่เราถือว่าดีที่สุดเอาฝุ่นไปใส่ไร่ใส่นาก็จะเป็นนาดีเพราะวันดีฝนก็ต้องดีไปด้วยนาก็จะดีไปด้วยนอกจากนั้นเมื่อนอกจากฟ้าไขประตูแล้วก็ยังมีการเปิดประตูเล้าประตูเหยียบเปิดประตูเล้าเป็นครั้งแรกหลังจากเอาข้าวขึ้นจากนาปลาขึ้นสู่บ้านแล้วเนี่ยเมื่อเปิดประตูแล้วก็เอาขวัญข้าวเอาข้าวที่ในเล้าที่เปิดเนี่ยเอาไปรวมกันที่วัดเรียกว่าบุญประทายข้าวแม่เดือน3นี้เต็มไปด้วยบุญทั้งเดือนพูดถึงชุมชนอีสานเราสมัยโบราณแต่ในสมัยปัจจุบันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเกือบจะจำกันไม่ได้เห็นดีจะต้องเอาเรื่องนี้มาพูดกันเดือน3คนโบราณถือกันนักกันหนาหวนฝ่าห่องหำระงมฝนว่าโยบเพียงหลวงขวนคงดาวหึกซาเสียวแสนกอกลางถีบระดูเผือดผ่อนเพ่งถวดเดินแถวมหาเมฆเข่ากันนุ่งเน่งบังบดสุริยาเอียงคำแรงลงใหม่
บทกวีของชุมชนชาวอีสานแต่ก่อนเก่าโบราณกาลได้ผูกพันชีวิตของตนไว้กับธรรมชาติดินฟ้าอากาศเสียงฟ้าร้องครวญครางคลางคืนในคืนแห่งฤดูแล้งเดือนสามเนี่ยมีความหมายต่อวิถีชีวิตของชุมชนชาวอีสานเพราะคนเรานั้นความจริงแล้วเราก็คือตัวธรรมชาติเรามาจากธรรมชาติและจะกลับคืนไปสู่ธรรมชาติร่างกายที่เดินไปเดินมาที่เรียกว่ามีชีวิตอยู่นั่นคือดินคือน้ำคือไฟคือลมผสมกันตั้งขึ้นมาเป็นมหาภูตะโหลมนั่งอยู่ยืนอยู่นอนอยู่ตั้งแต่เกิดจนตายตั้งแต่หลับจนตื่นยืนเดินนั่งนอนจนกระทั่งวันตายจะต้องหายใจเข้าหายใจออกนั่นนะคือลมเข้าแล้วก็ลมออกส่วนของลมนอกจากนั้นจะต้องกินอาหารกินเข้าไปถ่ายเทออกมานั้นส่วนของดินนอกจากนั้นต้องมากินน้ำเยี่ยวออกมาส่วนของน้ำนอกจากนั้นร่างกายนี่เมื่อมีดินมีน้ำนี่ลมแล้วมันก็ต้องมีไฟคือความอบอุ่นในนี้นี่ว่าเป็นตัวของธรรมชาติส่วนจิตคือความรู้สึกนั่นก็เหมือนฐานไฟฉายอยู่ในตัวไฟฉายใช้ออกมารับรู้เป็นแสงเป็นพลังนี่คือธรรมชาติอีกอันหนึ่งเรียกว่าวิญญาณธาตุธาตุมัตตเมเวต่างเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นเรามาจากธรรมชาติมาจากดินจากน้ำจากไฟจากลมเราอยู่ด้วยธรรมชาติคือจะต้องกินน้ำจะต้องกินอาหารไปบำรุงดินต้องหายใจเข้าไปเพิ่มลมต้องถ่ายเทลมออกมาต้องไปถ่ายออกต้องไปเยี่ยวออกต้องมีความอบอุ่นในร่างกายถ้าร้อนมากไฟมากกันไปกระถาดพิการเป็นไข้ตัวร้อนปวดหัวมัวก้าวต้องไปกินยาปวดหายทันใจเข้าไปนู่นเพราะนั้นชีวิตจึงยืนรงอยู่ได้ด้วยธรรมชาติคือเอาดินเอาน้ำเอาไฟเอาลมเข้าออกเข้าออกเข้าออกและเวลาตายมันแตกสลายธรรมชาติกลับคืนเมื่อบ้านเก่าวาสันเมื่อบ้านเก่าดินกลับคืนไปสู่ความเป็นบ้านเก่าของดินคือไปอยู่กับดินร่างกายเลือดเนื้อพวกเนื้อหนังมังสังถูกเผาไหม้กลายไปเป็นดินเมื่อบ้านเก่าไปหาดินลมหายใจพอตายปั๊บออกจากดังมับหายไปเมื่อบ้านเก่าไปอยู่ในหมู่ลมของมันส่วนความอบอุ่นในร่างกายตายแล้วเย็นจ่อยไฟมันกับเมื่อบ้านเก่าไปอยู่กับหมู่ไฟของมันแน่น้ำเลือดน้ำน้องน้ำลายไขมันเปลวมันน้ำหมดอะไรต่างๆมันก็ขึ้นอืดเป็นไอระเหยขึ้นไปสู่หมู่เมฆเมื่อบ้านเก่าหาหนามเป็นฝนตกลงมาคือเก่านี่เราอยู่ด้วยธรรมชาติมาจากธรรมชาติและจะกลับคืนไปสู่ธรรมชาติหวนฝ่าห่องหำละง่มฝนว่าโยบเรียงหลวงขวนกุ้งดาวพึกษาเสี่ยวแสนกอกลางกีบฤดูพืชผอมเพ่งถวนเตือนแถวมหาเมฆเข่ากันงเนงบางบดสุริยาเอียงคำแหล่งลงใหม่จันโทไซแสงเขินวันเพ่นติบหาคำมาคะประเสริฐลำเวียนเทียนหน่อมนบพคุณวันเพ่นเดือนสามยังเป็นมาคะบูชาวันที่ยิ่งใหญ่ที่พระศาสดาได้ประทานโอวาทปาติโมกข์หลักใหญ่แก่นสารแกนกลางของพุทธศาสนา 84,000 พระธรรมขันธ์เพื่อไม่ให้มันเกิดอาการฟั่นเฟือพร่ามัวจะไปบอกใครไปสอนใครพระอรหันต์ 1,250 รูปมาพบกันเป็นมหาสันนิบาตพุทธเจ้าก็เลยบอกว่านี่3อันนี่นะไปที่ไหนก็ให้ไปเทศสอนเขาอย่างนี้ให้ละชั่วให้ทำดีชำระจิตให้ผ่องใสเป็นระบบของชีวิตระเบียบของสังคมการละชั่วนั้นเป็นศีลธรรมการทำดีเป็นจริยธรรมชำระจิตให้ผ่องใสเป็นโลกุตตรธรรมเนื้อโลกเนื้อบวกเนื้อลบเนื้อเนกาทีฟเนื้อโพสิทีฟเนื้อทุกข์เนื้อสุขเลยไปนู่นพุทธศาสนาก็เลยมีสเปเชียลลิตี้นี่ก็มีขึ้นในฤดูเดือน3ฟ้าไขประตูได้ยินเสียงฟ้าร้องเหมือนเสียงประทานพรจากสวงสวรรค์นั้นมันหมายถึงชีวิตอันอยู่ท่ามกลางพื้นแผ่นดินอันแห้งแล้งของชุมชนชาวอีสานจะได้เพาะปลูกกันอีกแล้วยิ่งไปกว่านั้นพวกเราได้ยินเสียงฟ้าร้องนี่เหมือนเสียงของเทพเจ้าเปิดประตูถึงขนาดว่าฟ้าไขประตูแต่ในเมืองหลวงในนครใหญ่ๆได้ยินเสียงฟ้าร้องก็เป็นเสียงธรรมดาเหมือนเสียงรถเสียงเรือดีไม่ดีออกจะรำคาญรถติดแน่แล้วฝนตกแล้วสกปรกถนนรถก็จะติดไปมาก็จะลำบากนี่ก็จะเป็นไปอย่างนั้นอันนี้ก็แล้วแต่สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของแต่ละคนแต่ชาวอีสานของเรานั้นถือว่าสวรรค์มาโปรดแล้วฟ้าไขพักโตกบบ่มีปากหนักบ่มีหูขี่มาขามป้อมสุกหวานแม่มันทองแวบชาวบ้านก็เลยมีพิธีนึงก็คือเปิดประตูหัวใจคือจิตใจนี่จะต้องเปิดประตูออกมารับศีลรับธรรมรับคุณงามความดีในฤดูเดือน3เดือน3ค่ำฟ้าไขประตูชาวบ้านเปิดประตูเล่าประตูเยียแล้วก็ตักเอาข้าวอยู่ในเล่ามาเสียสละนั่นมาเปิดประตูหัวใจทำลายความเห็นแก่ตัวเอาผลงานที่ตนเอง
ได้ทำมาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินปากกัดตีนทีบบาแบกหลังหนุนกลางทุ่งกลางท่ากลางป่ากลางเขาอยู่ท่ามกลางตมโคลนเลนเสร็จแล้วก็เอาเรี่ยวแรงที่ตนเมนี้เสียสละออกมารวมกันเป็นบุญพระทายข่าวบุญคูณลานหลังจากนั้นก็ขายมาสร้างสาธารณประโยชน์ขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างตันสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ของชุมชนให้เกิดขึ้นนอกจากนั้นในวันนี้ทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วเสียสละข้าวปลาอาหารก็มีการสู่ขวัญข้าวจะด้วยนะเรียกขวัญข้าวได้ต้องได้ตีทั้งหมดนั้นเป็นการสำนึกถึงบุญคุณแม่โพธิ์ศพทั้งเราเชื่อกันมาทั้งที่ข้าวปลาอาหารนั้นไม่เคยทวงบุญทวงคุณเราหรอกเราจะตีจะข่าถอนกล้าขึ้นมาเตะเป๊ะมันไม่พอจะเอาไฟเผาทั้งทุ่งมันก็ไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่ชังแต่ในใจของเราเนี่ยสำนึกถึงคุณค่าบุญคุณของสิ่งเหล่านั้นจิตใจมันไม่สบายก็เลยสู่ขวัญข้าวด้วยสู่ขวัญแปลว่ากำลังใจก็คือสมาธิก็คือจิตใจที่ตั้งมั่นพร้อมที่จะเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆดำเนินชีวิตอย่างมั่นใจอย่างมั่นคงจะต้องมีสมาธิเรียกว่าต้องมีขวัญก็คือกำลังใจก็คือสมาธิเมื่อจิตใจมันมืดมนจิตใจมันเศร้าหมองเร่าร้อนอยู่มันจะมีสมาธิได้อย่างไรจิตใจยังเป็นหนี้ต่อบาปต่อกรรมคิดว่าเราทำอะไรไม่ดีไม่งามจิตใจมันเศร้าหมองอยู่ก็เลยมาทำให้มันไม่เศร้าหมองเคลียร์คิดจะเป็นบาปเป็นกรรมกับข่าวกับปลาก็เคลียร์ด้วยการสู่ขวัญข้าวขอกรรมาลาโทษนอกจากนั้นก็เลยลึกลงไปถึงงัวถึงควายงัวควายที่เคยร่วมแรงร่วมงานบุกเบิกมานำกันเป็นผู้หลากไทยงานหนักสมัยก่อนเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญเราอาศัยงัวควายเหมือนพ่อเหมือนแม่แล้วก็อาศัยสิ่งเหล่านี้เมื่อได้ข่าวได้ปลามาเปิดประตูเล่าประตูเหยียบฟ้าไขประตูหัวใจก็เปิดอ้าออกมาสู่ศีลสู่ธรรมทำสุขคุณงามความดีสำนึกถึงบุญคุณข้าวปลาอาหารตำนึกถึงคุณค่าของงัวของควายตอนไถใส่ไร่ไถนาใส่เกวียนนะได้ตีได้ขาบางทีควายมีท้องถือผ้าข้าท้องตีไปเตะสุดเสษะไปบางทีงัวควายนี่น้ำตามันไหลมันร้องไห้เพราะถูกตีถูกเขี่ยนทั้งงานหนักทั้งหิวยานะตีบางตัวมันน้ำตาไหลให้เห็นเลยวันนี้สำนึกถึงบุญคุณของมันที่จะเอาข้าวมาทำบุญกันทำสาธารณประโยชน์อุทิศส่วนกุศลให้แก่มันอีกด้วยแล้วก็มานึกถึงคุณค่าถ้าไม่มีมันขึ้นมาไม่มีงัวไม่มีควายขึ้นมาเราจะได้ข้าวมากองอย่างนี้ไม่ได้ทำบุญไหมคนโบราณก็เลยเอาน้ำอบน้ำหอมไปตบหัวงัวหัวควายในเดือน3 ขึ้น 3 ค่ำขอขมาลาโทษน้ำหอมนั้นหมายถึงน้ำใจอันกลุ่นไปด้วยบุญคุณสำนึกถึงคุณค่าของเจ้าได้อาศัยเจ้าได้ต่อยได้ตีสีสุดสีซ้ายบางตัวนั้นร้องไห้น้ำตาไหลบางตัวยิ่งทุกวันนี้ตีมันวิ่งแล่นถาดมือได้มีมวยตู้กลัวจะไม่ทันมวยอย่างนี้ยิ่งหน้าคำหนึ่งถึงบุญคุณของมันแต่คนสมัยนี้ใจเจืดใจดำกันบางทีไถนางอมจวนจะเสร็จแล้วงานสุดท้ายในคืนก่อนที่จะไถนางานสุดท้ายไปตกลงราคาแล้วขายควายเท่านั้นเท่านี้คนก็ตกลงพูดกันมาซื้อพรุ่งนี้ไถนาเสร็จก็ฆ่าได้เลยถือกระตาถือผ้าถือเมียมันนั่งเฝ้าสาบล่าปานแห่งอีมนอยู่ถาอยู่คันเทนาแล้วเราบอกโพสเทินว่าสัญญากแล้วได้นี่ว่าปอดเอามาก็ค่อนนำหัวอยู่หัวหนานตุ้มใจเจืดใจดำกันเลยกันเนาะนี่คนโบราณสำนึกในวันเดือน3 ขึ้น 3 ค่ำมือสันวันดีใน365 วันนี้นอกจากคำนึงถึงคุณค่าข้าวปลาอาหารสู่ขวัญแม่โพศพขอขมาลาโทษแล้วยังจะต้องเอาน้ำอบน้ำหอมไปตบหัวงัวหัวควายขอขมาลาโทษของมันที่ได้ต่อยได้ตีนอกจากนั้นสำนึกถึงคุณค่าสู่เล้าเต้าขวานอีง่องอีดอนอีเล่บักเทิกดำบักเทิกดอนอะไรต่างๆแหมรู้สึกว่าคนโบราณของเรานั้นเต็มไปด้วยจิตใจอันเปี่ยมล้นไปด้วยบุญญาบารมีจิตใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนนั้นพร้อมที่จะเกิดมาซึ่งบุญญาบารมีเป็นที่เพาะหว่านแห่งบุญมันเป็นอย่างนั้นคนโบราณของเราก็เลยได้ทำกันในเดือน3นี้อยากจะกล่าวได้เต็มปากเลยว่าเดือน3ฤดูกาลแห่งการแสวงบุญของชุมชนชาวอีสานนอกจากนั้นก็ยังมีงานใหญ่อีกงานหนึ่งก็คืองานนมัสการไหว้พระธาตุพนมในสมัยโบราณพอเริ่มเดือน3ขึ้นมานี่เอาแล้วคนโบราณจะไปไหว้พระธาตุพนมเดินกันนะสมัยก่อนเทคโนโลยียังไม่เจริญคมนาคมยังไม่สะดวกสบายอย่างทุกวันนี้
จะต้องเดินจากเหนือจดใต้สองฝากฝั่งแม่น้ำของเราทางฝากฝั่งขวาทางประเทศไทยนี่ก็มาตั้งแต่โคราชกันเองนู่นแหละศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สุรินทร์จำปรีรัตนกาตูมศรีสะเกษกันเองอุบลยโสธรมุกดาหารมาทางสกลนครกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิทางเมืองเลยพุ่นก็คือกันนั้นแล้วพากันมาแต่ก่อนนู้นไม่มีรถมีเรือเดินมาพระเดินนำหน้าคารวะเดินตามหลังหาบกระดอนคอนกระตามามีข้าวมีปลาคำไหนก็พากันนอนไหวพระสวดมนต์พากันนอนพักบ้านไหนเช้ามาหนึ่งข่าวหนึ่งปลาจังหันแก่พระสงฆ์ที่ไปด้วยกันชาวบ้านก็มาทำบุญสุนทรทานมาขอหุ้นส่วนแห่งบุญโอ้ยขอบุญขอคุณน้ำเจ้าเด้อไปถาดพนมมาเลี้ยงเกลียวเพี้ยหมามกันชุมชนชาวอีสานเราสมัยก่อนนู้นเป็นมันดีมันงามกันอย่างนี้นอกจากนั้นพี่น้องทางประเทศลาวพี่น้องทางอาณาจักรลานช้างซึ่งแต่ก่อนนั้นถ้าจะว่าไปแล้วมันแยกจากกันไม่ได้ไทยกับลาวสองฝากฝั่งของนี่มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเรียกว่าอาณาจักรศรีโคตมปุระตามหลักภาษาศาสตร์ที่สมาร์ทกันให้มันสั้นลงเรียกว่าอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เป็นชุมชนสายเลือดเดียวกันแมนสิมุดมอดเมียนดับซาดมาลางเฮาลูกหลานเหลนสีโคตบูรณ์ยังเป็นซาดแฝงสุ่มเสื้อเรือเป็นแนวแถวไว้หิมของสองฝากฝั่งธาตุพนมตั้งเจนเทินแมนมูลเข้าพ่อแม่เฮาไอ้น้องเอ้ยพี่น้องชาวฝั่งซ้ายตั้งแต่จำปาสักศรีทันดอนถาแตงตะวันปากเซเนินกระเสดดงคันทุงเกิดมาถึงสุวรรณเขตถึงถาแขกเข้าไปลึกเข้าไปทางนู้นคำเกิดคำม่วนเลื้อขึ้นไปทางนู้นผาตั้งวังเวียงหลวงพบางทั้งนู้นนะเมืองแมดกาซี่พุ่นกับมาเมืองแมดกาซี่พุ่นพากันมาทางนั้นพวกอยู่ริมน้ำพี่น้องชาวทางเหนือก็ล่องมากับน้ำชาวทางใต้ก็มาทางน้ำก็ได้เดินมาแล้วมาข้ามฝั่งเลยก็ได้แล้วแต่สะดวกเต็มไปหมดเรือแพมืดฟ้ามัวดินกันมาเลยเต็มตามลำแม่น้ำของมาแต่มาพอจะเรียกน้ำของนะไม่ได้เรียกตามฝรั่งเขาบอกโขงเขาออกเสียงไม่ถนัดแต่นี่เราก็เริ่มกันไปเพราะเหตุนั้นในเดือน3เนี่ยคนโบราณในสมัยก่อนนู้นท่านไม่ยุ่งยากลำบากไม่หัวหกก้นขวิดอย่างทุกวันนี้ทำนาปีละครั้งเดียวก็มีความสุขใจเก็บไว้ถ้าอยู่ถ้ากินไม่ได้ขายใช้หนี้เกษตรสหกรณ์เดี๋ยวนี้ทำนาปีหนึ่งได้เก่งได้ข้าวมากกว่าคนโบราณทำ3 ปีถ้าเราหากไม่โลภกันนะทำปีหนึ่งนอนกินอีก3 ปีก็ไม่หมดแต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นปีหนึ่งทำนาอีก5 หนมันก็ยังไม่พอที่จะใช้จะจ่ายนอกจากทำนาแล้วก็ตัดปอมาแช่มาตีปอแปะขายใช้เงินมือยังไม่หายเหม็นเงินหมดไปแล้วนอกจากนั้นก็สวนมันไม่มีเวลาที่จะเปิดประตูหัวใจรับคุณงามความดีมีแต่การดิ้นรนกวัดแกว่งในที่สุดก็ตายเปล่าเป็นนกไม่เห็นฟ้าเป็นปลาไม่เห็นน้ำอยู่ในโลกไม่รู้จักโรคไม่รู้จักความจริงของชีวิตว่าเกิดมาแล้วมันจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายใครจะมีมากแค่ไหนก็จะเอาไปไม่ได้จะทิ้งไว้ทั่วทั้งโลกาปรารถนาอยากได้ในที่สุดมันก็เป็นปอกูริไบโอแบบญี่ปุ่นเป็นโคราซิตายกระทันหันตายเพราะเครียดเพราะไม่รู้จักโลกตายจมโลกโลกคือสิ่งที่จะต้องแตกดับชีวิตคือสิ่งที่จะต้องแตกดับจะหลงกันไปยึดมั่นถือมันชั่วคู่ชั่วยามใดมันก็เป็นทุกข์อย่างนั้นคนโบราณจึงบอกว่านกไม่เห็นฟ้าปลาไม่เห็นน้ำนกบินอยู่ทั้งฟ้าบ่เห็นหอมเวหาปลาอยู่ในนาที่หลวงกับบ่หวนเห็นน้ำขี่ไก่เดือนบูหม่นทอดละนี่มาแต่เกิดยังบ่เห็นแผ่นเพื่อนดินหม่นจนเน่าตายฟุ้งหมูกิมีชาเสือแนวนอนน้ำนอนอยู่ในอาจมกับบ่เห็นกองขี่กิมีล่าเสือนอนในลมโขดปากดูดกินอยู่คู่มือยังบ่หูว่าแม่นหยังฟุ้งหมูนอนละชาเสือน้ำนอนแนวคนเวียนวนในโลกากระดังเดียวกันนั่นเทียมดังนกบ่เห็นฝ่าฟุ้งปลาตาบอดเน่าอยู่ในแม่น้ำบ่หวนหูแม่นาที่เทียมดังทุกกตาเสือขอทานคนบอดบ่จักเนื้อแลไตเมาบะพวงไปพระพุทธองค์ทรงเทศไว้ว่าชาติความเกิดนั่นเป็นทุกข์ชราความแก่กายแต่ทุกข์หลายเอาหายอันความเจ็บความตายเหมียนมรณะทุกขังใหญ่ขันไปผ่านพบเพาะแนวสั่งนั่นผัดทุกข์หลายอันแนวแห้งยิงลำผัดผากสำแสนทุกพอลุงเอ้ยอุกแสนอุกในส่วงขอบห่วงน้ำเนี่ยวสีใดทุกย่อนถือกันหาอุปทานทนลำบากยากเพราะความยึดมั่นใจเจ้าบ่ปล่อยว่างยุ่งอยู่ทั้งปียากอยู่ทั้งปีสมัยนี้ไม่มีโอกาสได้เปิดประตูหัวใจเหมือนฟ้าไขประตูเหมือนสมัยพ่อแม่โบราณของเรานั้นท่านมีความสุขมากกว่าพวกเรา
ข่าวขึ้นนาปลาขึ้นบ้านท่านก็มีความสุขแล้วดำนาเสร็จแล้วท่านก็มีความสุขเดี๋ยวนี้ดำนายังไม่เสร็จใจมันก็จะรีบไปนู่นไปตัดปอแล้วตัดปอยังไม่เสร็จใจมันก็จะรีบไปได้หญ้ามันได้หญ้ามันยังไม่เสร็จใจมันก็จะรีบไปเกี่ยวข้าวฟาดข้าวยังไม่เสร็จใจมันก็จะรีบขายจนไม่ได้เอาใส่เหล้าจนไม่มีเวลาเปิดแต่ก่อนโอ้ยข้าวขึ้นนาปลาขึ้นบ้านเอาไว้ส่วนหนึ่งพอได้กินอีกส่วนหนึ่งยังไม่เปิดประตูเหล้ารอวันนี้วันมื้อสันวันดีวันเศรษฐีอามุตตะโศกขึ้นมาฟ้าร้องกลางคืนคืนเดือน3คืนฟ้าไขประตูหัวใจก็เปิดมารับศีลธรรมรับคุณงามความดีไขประตูเราเอาข้าวซึ่งเป็นพลังงานที่ตนได้ทำมารวมกันหล่อล้อมออกมาแปลสภาพเป็นเงินเป็นทองมาทำประโยชน์แก่สังคมแก่ส่วนรวมหลังจากนั้นก็ไปเอาบุญพระธาตุพนมทำบุญประทายข้าวใส่กระพากันเดินไปนมัสการพระธาตุพนมลูกหลานชาวศรีโคตรตะบูนสองฝากฝั่งมืดฟ้ามัวดินกันมาแล้วมาห่วมโฮมกันเรียกว่าสมภารเบื้องบารมีเคียงหอดกันแล้วอยู่ไกลกันสุดขอบฝาได้มาเพาะพบกันย้อนบุญเก่าเกิดได้สร้างห่วมโฮมกันไผฮอนคืนคัดเสื่องบาปบุญบ่มีได้บุญนักมาถึงแล้วไกลปันได้ก็ได้จวบกันแล้วแม่นว่าสุดขอบฝาตะย่านเยอะย่องถึงรถไม่มีเดินกันมาเป็นแถวมันเป็นอย่างนั้นยิ่งไปกว่านั้นหลังจากงานไหว้พระธาตุพนมเสร็จเรียบร้อยเกาะในวันสุดท้ายก็มีงานมาฆบูชาวันที่พระพุทธเจ้าประทานโอวาทปาติโมกข์ดังกล่าวแล้วเพราะเหตุนั้นเราก็จะเห็นได้ชัดเจนเพราะคนโบราณนั้นท่านพูดอะไรไว้เป็นปริศนาว่าฟ้าไขประตูเปิดปองเอี่ยมความจริงฟ้ามันจะมีประตูมีหน้าต่างหรือไม่เรามองไปเวลาใดก็เห็นแต่จางปางฝ่าเบยเบิกบูรพาสายประพายลำเพยผัดเหมาะข้วนหุ่มดาวอยู่อย่างนั้นเราก็เห็นแต่สมัยตั้งเรียกว่าฟ้าไขประตูคล้ายๆกับจะบอกลูกหลานว่าลูกเอ้ยหลานเอ้ยตั้งแต่ดินตั้งแต่ฟ้าก็ยังมีโอกาสเปิดม่านไขประตูออกมาฉะนั้นเล่าจิตใจของเจ้าจึงมืดมนเร่าร้อนกระวนกระวายไม่มีโอกาสจะเปิดจิตใจแย้มบานออกมารับศีลรับธรรมมีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นตั้งแต่การเวลาที่ผันผ่านหมุนเวียนเปลี่ยนไปและดูการที่เปลี่ยนผันไปนั้นดอกไม้นานาชาติบุปผาชาติลูกชาตินานาพันธุ์บางชนิดมันไม่เบี่ยงบานในยามฝนมันก็มาบานเอาในหน้าแล้งอย่างต้นดอกงิ้วดอกจานเบ่งบานแดงสะพังดอกมะม่วงในหน้าเดือน2ค่อยมาถึงเดือน3พอเข้าเดือน4เข้าเดือน5ไปแล้วฤดูหนาวต่อฤดูร้อนดอกคูณก็บานเต็มต้นเหลืองสะพังพอเข้าหน้าฝนดอกไม้อย่างอื่นก็แบ่งบานเป็นลูกเป็นหมากจิตใจคนของเรานั้นจะไม่มีเวลาเบ่งบานเปิดประตูแย้มบานมารับคุณงามความดีรับศีลรับธรรมเหมือนฟ้าไขประตูบ้างหรืออย่างไรคนโบราณจึงพูดไว้เป็นกาบเป็นกรว่าย่าเมื่อดิทีกังเติมฤดูเดือนใหม่มานั่นดอกเกศบานสะพังผอมน้ำหล่อมอยู่แค่ลำสะพังผัวพ่วงพีสารพีกนิกากายเหือไผ่พ่วงกว่างลำดวนดั่วหอมเย็นดอกกล้วยโบมกะละเวกเกี่ยวหอมกลุ่มบัดคำแรงย่ามเมื่อเดือน3ขึ้นหนาวลมหนาวนวงมาแล้วดอกหมักม่วงหอมอินอ่อยย่ามข่อยคำแรงดอกจานแดงสุกเต็มต้นบานปนกันดอกหนูปลาสกุณาบินส่วนแสวตะแวงกัวกินหวานบัดตะค้นเท่านั้นสิบบานจักเถื่อมีบ่หรือว่าบานบ่ใดใจเจ้าหักเหมือนมุนมีแต่ความมืดกลุ่มจนลงหอมข่มขืดคือจังฝนลิ้นเสียเมนาที่ทะลังแหกท่อมจิตดำดินดันเดินฟื้นแฝงขอบโอ้โห้ยความพระเทศจ่อยๆหูหน่อยสางบ่ฟังเด้เนาะดอกไม้บางชนิดยังเบ่งบานดอกเกศบานสะพังในหน้าเดือน3นี้นอกจากนั้นก็ยังมีพวกกนิกาสารพีลำดวนที่จังหวัดศรีสะเกษจัดงานวันดอกลำดวนบานที่วัดอาตมาดอกลำดวนบานเมื่อเดือน3จะต่อเข้าเดือน4เราก็จัดงานสมาธิปริวาสนัดพบผู้ใฝ่ธรรมดอกลำดวนบานหอมเย็นๆดอกกล้วยบอมกาละเวกที่เป็นเครือเป็นเถาเขี้ยวเย็นๆหอมในยามค่ำแลงฉะนั้นเล่าจิตใจเราจึงไม่เบี่ยงบานหอมหวนตลบอบอวลด้วยคุณงามความดีมีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นกันดังบ้านแล้วแม้แต่แก่แต่เท่ามาแล้วก็ยังไม่มีเวลาที่จะว่างเพื่อบุญเพื่อกุศลเลยไม่ยอมไขประตูเปิดปองเอี่ยมให้แก่หัวใจเลย
คนโบราณยังบอกว่าอายุยืนยาวมันหลายปีหังเห็นหลากมาพองูถึกหน่วงหางเกี่ยวกอดนู้เดือนเจียงขึ้นหนาวลมบอกหัวเมือขิงน้อเดือนหยีซึ่งเราห่อนเดือนหาปัดดาวหนาวนี่เป็นยังไงจึงเป็นอย่างนี้งูถึกหน่วงหางเกี่ยวกอดหนูหัวสวมเข้าไปในร่วงจะตายอยู่แล้วหางยังเกี่ยวกอดหนูสิกินหนูเต็กเหมือนกับจิตใจของคนเราไม่รู้จะตายวันตายพุ่งแก่เท่าไรจิตใจยิ่งกอดยิ่งเกี่ยวอยู่กับโลกกับล้านไปไหนมาไหนไม่ได้เป็นห่วงลูกหลานวันดีคืนดีอยากตายน้อยใจลูกหลานเขาไม่เอาอกเอาใจถ้าดีใจขึ้นมาก็อยากจะมีอายุยืนอยู่น้ำโลกน้ำล้านไปดนนานไม่รู้จะเอาอย่างไงงูถึกหน่วงหางเกี่ยวกอดหนูครูบาอาจารย์ชักชวนไปประพฤติศีลประพฤติธรรมไปวัดโน้นวันนี้เป็นนั่งอยู่วัดใจกับไปเกี่ยวกอดเฮือนกอดศาลอยู่โน่นความจริงมันก็เลยยากอยู่ทั้งปีทั้งชาติจิตใจไม่ยอมไขประตูอย่างนี้เดือนสี่ปัดว่าห่อนเดือนห้าปัดว่าหนาวอยู่อย่างนี้จะเป็นอย่างไรจ้าเหตุนั่นเดือนเจียงเขินหนาวลมข่อยคังปีนี้เดือนห้าสังสิมาแลนขอดหนาวห่อนคังซ่วงขั้นว่าถือขิงไข่หนาวถือไข่อย่าลืมไล่ผ่าห่มเฮาเด้อให้เจ้าตุ่มผ่าไหวข้างสิอื่นหากสี่หัวถ้าหนาวไข้ธรรมดาก็ห่มผ้ากินยาปวดหายทันใจมันก็หายไปสบายแต่นี่มันหนาวอีกแบบหนึ่งคือมันยุ่งยากลำบากนักหน่วงเหนือทนสวัสดพ่วงผิดแนวนั่นเป็นไข่ขิงบ่หวานไผสิหูหอมปัวเจ้าเด้ว่าซั่นมันไข่ใจไข่อุปทานไข่กิเลสไข่ตัณหาไข่อยากมีไข่อยากเป็นเลยนี้ไปไม่ได้ยุ่งยากอยู่ทั้งปีทั้งชาติใครๆก็รู้ว่าคุณงามความดีนั้นมันดีแต่เราก็ยังทิ้งไม่ได้ก็เลยยากอยู่ทั้งปีทั้งชาติไม่มีเวลาที่จะว่างเพื่อจะเปิดประตูหัวใจเหมือนฟ้าไขประตูเดือนหนึ่งเดือนสองมาผัดวาหยากน้ำเขาเดือนสามมาหยงน้ำไฮเดือนสี่ผัดวาหอนเดือนห้าผัดวาโซ่พัดแต่เดือนห้าขึ้นถือขิ้งไข่โบสวงผัดวาเดือนหกมาหอดแล้วหนาวสัมผัสเติมฝนเดือนเจ็ดเดือนแปดห้วนที่เอาเดือนเก่าห้วนที่หอนทั้งมาสัมเติมหนาวเดือนสิบเดือน11ขึ้นพ่อกระซ้ำผัดไข่สันเดือน12มาหอดแล้วห้วมไข่กะบอเศร้าเลยสิตายข้าทำบ่เห็นทำพระเจ้ากาวซะแล้วมีแต่อยากอยู่บนแล้วถ้าพ้องเถาหอดมือตายย่ำได้เด้สิได้สบายบังโซ่มีแห้งจักเถื่อพอใหญ่ไม่ใหญ่เอ๋ยย่ำได้เนาะสิได้ปลดปล่อยเปลืองให้ใจเจ้าได้อยู่เย็นไผบ่จำใจเจ้ากินสารของเบื่อเมานะเจ้าหักเป็นโปหูใจเจ้าอยู่เองของหวานเจ้าหักพ่อยวาดสมดวงจันทร์สิลืมวาดสตีเครือเขาห่อเจ้าว่าหวานจังอ่อยก็ตามเจ้าสร้างแล้วไผบ่จำใจเจ้ากินสารของเบื่อวันก่อนไปเทศที่บ้านแพงบ้านไผ่ล้อมพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอถันมานิมนต์จัดงานปริวาสกรรมแหมญาติโยมมากันเยอะลูกหลานนักเรียนชั้นประถมชั้นมัธยมแห่กันมาเต็มทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าไม่รู้จะเทศให้ใครฟังเทศจบแล้วยังมีมาตามหลังโอ้เอ้ยญากูเอ้ยได้ยินแต่เสียงวันนี้ได้เห็นเนื้อเห็นตัวแล้วว่าฉันโอ้ยเทศให้ก็น้อยฟังผายโผดผายเอาขน้อยแน่ท้ออ้านส่วนไปประพฤติเป็นประพฤติทำไปบ่ได้แกแม่นมันยากมันติดตายคาส่วนยานี่แล้วว่าฉันญากูเอ้ยมาเทศโปรดผายเอาผู้ฆ่าไปในถอนมันออกบ่อได้นั่นเห็นไหมล่ะคนโบราณบอกว่าโอ้ยไผบ่จำใจเจ้าให้กินสารของเบื่อเมาแล้วเอ้าเจ้าหักเป็นผู้หัวใจเจ้าอยู่เองยากก็รู้เองสบายก็รู้เองทุกข์ก็รู้เองของหวานพ่อยว่าสมจวงจันทร์สิลืมวาดสตีเขาห่อเจ้าว่าหวานก็อ่อยตามก็ตามเจ้าสร้างแล้วเสียจังไหนนอจะให้ครูบาอาจารย์ช่วยก็ไม่รู้จะทำยังไงช่วยก็ช่วยเต็มที่เทศทางวิทยุก่อนจนเหนื่อยไปวันนี้มาถึงบ้านเมื่อไหร่หนอจะมีเวลาไปผายโผดเจ้าอีกทีอันนี้เรามัวแต่ยากกันอยู่ไม่ยอมเปิดประตูหัวใจไขปองเอี่ยมคือฝ่าเปิดประตูนะตั้งแต่ต้นไม้ต้นไม้ทั้งหลายเขาก็ยังรู้สึกมีเวลาแบ่งบานบ้างในหน้าแล้งหน้าหนาวหน้าฝนคนเราทำไมจึงจะแบ่งบานทางด้านจิตใจไม่ได้เพราะชีวิตที่แท้จริงนั้นมันก็อยู่กันไม่นานนักหรอกไม่กี่วันกี่ปีเราก็จะจากโลกนี้ไปซะแล้วก็ควรจะหาสิ่งที่ดีที่งามมาเติมใส่เข้าไปในชีวิตเปิดประตูหัวใจไขปองเอี่ยมคือฝ่าเปิดประตูเดี๋ยวนี้โลกเจริญก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ก้าวไปไกลความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาได้พลัดพรากมนุษย์ออกจากธรรมชาติมนุษย์ได้เหินห่างไปแล้วจากธรรมชาติเป็นจำนวนมากเมื่อวันก่อนอาตมาได้มีเวลาอยู่วัดครึ่งวันโยมนิมนต์ลงไปกลางทุ่งไปแสดงธรรมอยู่กลางทุ่งเพื่อสงเคราะห์คนเขาทำบุญกันอยู่ในกลางทุ่งช่วยเหลือคนยากคนจนไปทำบ้านให้คนจนคนหนึ่งที่แกเกิดมาเป็นคนพิการอยู่กลางทุ่งก็เลยไปแหมนานเหลือเกินไม่ได้ไปลงไปกลางทุ่งกลางท่า
พอมัวแต่ไปเทศไปซอดในต่างจังหวัดบางครั้งก็ไปนั่งเทศอยู่ในห้องแอร์บางครั้งก็ไปยืนปาฐกถาทำอยู่กลางสนามทำกลางหมู่คนมากๆไม่ค่อยมีเวลาได้สัมผัสท้องทุ่งโดยธรรมชาตินอกจากอยู่ในวัดก็มาวัดกลางคืนมืดแล้วเช้าอย่างนี้ก็เดินจากวัดอย่างเก่งก็เข้าไปบิณฑบาตเท่านั้นแต่วันนั้นได้ออกไปในทุ่งในท่าไปเห็นดอกบานดอกจานในบ้านแดงแล้วก็ทำให้ความคิดดิสะท้อนย้อนคืนไปสู่ภาพในอดีตตอนเป็นเด็กน้อยอยู่ตามทุ่งตามท่าตามป่าตามเขาสมัยก่อนนู้นป่าดิบดงดำเราก็เห็นงัวควายเป็นฟุ้งๆอยู่กลางทุ่งแต่มีไม่มากนักเห็นดอกจานแดงๆอากาศค่อนข้างจะหนาวแต่มันผิดกับภาพที่เคยพบนกเอี้ยงนกแซงแซวนกเป่านกมุมอะไรมันบินแสวงหาดอกงิ้วบานดอกจานแดงดอกงิ้วป่าแดงๆมันได้กินสมัยก่อนเป็นเด็กๆเลี้ยงงูเลี้ยงควายอยู่ตามทุ่งตามท่าแต่เดี๋ยวนี้ภาพเหล่านั้นได้เลือนหายออกไปกำลังอยู่ในความรู้สึกภายใต้ความทรงจำของอดีตป่าที่เคยมีมากป่าแซงป่าเราในกลางทุ่งในไทม์นั้นหมดหายไปสิ้นป่าไม้ใหญ่ๆก็หมดไปมองไปทางไหนมีแต่ทุ่งสังเวชสลดถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลายหมู่มนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อทำลายแท้ๆอาตมาก็คิดไปตามประสาแล้วก็คิดต่อไปถึงความหวังอันยิ่งใหญ่ของรัฐบาลอีสานเขียวนั่นเองด้วยเดี๋ยวนี้ควายก็กำลังจะหมดไปมีควายชนิดใหม่เข้ามาแทนอาตมาพยายามมองด้วยความอาลัยล้ำลึกมองด้วยความคิดถึงมันต่อไปนี้ไม่นานเอกนักละเนาะดอกจานบานแดงอยู่กลางทุ่งนี้ก็จะหมดสิ้นไปเขาจะโค่นเขาจะตัดต้นโค่นรากแล้วถึงถอนมาทำไร่ทำนามันจะเกะกะสถานที่เขาทำไร่ทำนาภาพเหล่านี้นับวันที่จะเลือนหายกลายไปสู่ความทรงจำในอดีตนึกถึงคนโบราณแต่ก่อนที่ท่านเคยพูดเคยสะท้อนสะท้านออกมาพ่อเมื่อเดือน3ถึงลมหนาวนวงดอกมะม่วงหอมอินอ่อยง่ามคอยคำแรกตอนเย็นๆดอกมะม่วงหอมกลุ่นอยู่เงี้ยดอกจานแดงซุกเต็มต้นบานปนกันดอกเหนียวป่าสกุลหน้าบินส่วนแสวแสวงกัวกินหวานเดี๋ยวนี้ก็ยังพอมีดอกนิ้วบานดอกจานแดงตามทุ่งอยู่บ้างแต่ถึงก็ไม่มากแต่หมู่สกุลนานกทั้งหลายที่จะบินส่วนแสวแสวงกัวกินละอองกินหวานนั้นไม่มีซะแล้วเกือบจะไม่มีเป็นยาหยอดตาตัวเล็กตัวน้อยอยู่ไหนเอาปืนไปหาไล่ยิงกินก็จะชิบหายวายวอดทุกวันนี้ยังเหลือแต่แมงวันกับแมงกระสาบกำลังพิจารณาอยู่ว่าสิกินแนวใดเฮ็ดจังใดจึงสิกินแสะถ้าวันไหนได้ค้นพบสูตรวิธีกินแมงวันอร่อยแล้วก็เมื่อนนั้นมันชิบหายอีกต่อไปนี่คือความเปลี่ยนแปลงของสิ่งทั้งหลายแต่ก่อนนั้นคนโบราณบอกว่าพ่อเมื่อเดือน3ขึ้นหนาวลมหนาวนวงดอกมะม่วงหอมอินอ่อยง่ามข่อยคำแรงดอกจานแดงซุกเต็มต้นบานปนกันดอกเหนียวปลาสกุลหน้าบินส่วนแสวแสวงกัวกินหวานแล้วในหน้าเดือน3นี่ก็มีดอกช้างนาวอีกด้วยตามโคกตามทุ่งรู้สึกว่ามันจะเบ่งบานและหอมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีอีกแล้วคนโบราณก็พูดไว้ว่าดอกสั่งหนาวสิไกลจากกระดันง่าบุษบาบานบกสีหางไก่ข้นกำห้อยสีหันหัวเอิ่นแจแวกคืองัวแม่แฮเสงัวอยู่เปื่อยทะแลงของจองไส้ปูอยู่ไก่กระสิมาอยู่ไก่กินแกงไก่บักย่องดำหันละนอความคนเลิกล้นคือคุ้มกล้วยคุ้ยเสื้อผ้าเทียงโยนไปบ่ได้สั่งว่างสิไกลจากน่ะเดือนหาซองบ่เห็นไปแล้วควายก็เถียงนาจวนจะไปต่อไปนี้เถียงนาก็จะไม่มีไม้จะมาปลูกเป็นเถียงนาจะต้องกางเต็นท์ลงกลางคันนาตามนาแถบทุ่งกุราร้องไห้ไม่มีเถียงแล้วควายก็จะหมดไปพร้อมกับเถียงแล้วก็จะมีควายคูโบต้าควายยันมาเข้ามาแทนผู้อยู่ไกลมาอยู่ไก่กินแกงไก่บักย่องดำอยู่อเมริกาอยู่แคนาดา24-26ชั่วโมงนั่งเครื่องบินมาประเทศไทยอยู่เมืองไทยบินไปกินข้าวเช้าประเทศอินเดียได้สบายนี่ก็เลยว่าผู้อยู่ไกลจะมาอยู่ไก่กินแกงไก่บักย่องดำหันแล้วนอกความคนเลิกลงคือคมกล้วยคุ้ยเสื้อผ้าเรียงหนอนย้อนไปบ่ได้สั่งฟังสไกลจากน้ำเดินหาซองบ่เห็นความเดือดร้อนเกิดขึ้นว่าในโลกลมเมืองคนสารวนความทุกข์สิเกิดมีมาพร้อมให้เจ้าถนอมตนไหวในถ้ำพุทธบาทแน่คนโบราณท่านก็สอนนะมันเกิดวิกฤตการณ์ย่ำยีจิตใจมากความทุกข์มากขึ้นก็อย่าลืมศีลอย่าลืมธรรม
แต่พวกเราเป็นยังไงฟ้าไขประตูเปิดมองเอี่ยมแล้วพวกเราเปิดกันบ้างหรือยังเนาะคิดถึงพ่อแม่ของเรานั้นเดือน3ทั้งเดือนเป็นฤดูกาลแสวงบุญของชุมชนอีสานนอกจากเอาบุญนอกจากเอาบุญพระทายข้าวเสียสละส่วนเกินของตนเองเอาเรี่ยวแรงที่ตนเองได้ทำไร่ทำนานั้นเก็บหอมรอมริบไว้ก็เอามาเป็นผามะพรีคือยกเรี่ยวแรงนั้นมาเป็นวัตถุข้าวปลาอาหารเอามารวมกันแล้วก็เอาไปขายสร้างสาธารณประโยชน์ร่วมกันนอกจากนั้นก็สำนึกถึงคุณค่าข้าวปลาอาหารที่เรามีชีวิตอยู่ได้แม่พอศพเลี้ยงเรามาก็มีการสู่ขวัญข้าวขอขมาลาโทษนอกจากนั้นสำนึกถึงคุณค่าของงัวควายซึ่งเคยห่วมแห้งห่วมงานบุกเบิกมานำกันไถหน้างอ้อมกินหญ้าแง้มอยู่เลาะตีนทงภาพต่างๆเหล่านี้คนโบราณสำนึกถึงคุณค่าของมันมากเขาก็เลยถือว่าวันดีในเดือน3นี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะดีจะงามรวมกันไปให้หมดเอาปุ๋ยใส่ไร่ใส่นาไปในตัวเสร็จเอาข้าวมาทานเป็นพวกบุญพระทายข้าวหลังจากนั้นสวดมนต์เอาน้ำอบน้ำหอมไปตบหัววัวหัวควายไปรดราดอาบเทให้มันไม่รู้จักหอมจากเหม็นอะไรหรอกแต่เรานี่มันกลับหอมกลุ่นด้วยความคุณงามความดีคือการสำนึกถึงบุญคุณของมันน้ำที่ประพรมรดลงไปในหัวมันคือน้ำใจที่หลั่งออกมาแทนความรู้สึกซึ่งไม่เป็นเนื้อเป็นตัวนั้นแล้วก็เลยเอาความหอมหวนนั้นเสมือนหนึ่งความรักความเมตตาความปราณีความรักความสำนึกถึงบุญคุณของมันแม้มันจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เหมือนพ่อเหมือนแม่คนโบราณไม่ใจดำถึงกับถือกระตาถือมีดไปนั่งเฝ้าสับลาบรอไถนางานสุดท้ายจะได้ฆ่ากินเป็นข้าวงายไม่มีถึงขนาดนั้นเพราะนั้นเดือน3นี้เขาทำบุญกันฟ้าไขประตูจิตใจก็เปิดแย้มมารับศีลรับธรรมถือเป็นมื้อสันวันดีสำนึกถึงคุณค่าของงูควายเมื่อเอาน้ำหอมตบหัวมันแล้วยังไม่พอยังไปผูกคอต่อแขนให้มันผูกเขาให้มันนั่นนะโดยที่มันไม่รู้เรื่องอะไรนอกจากนั้นก็สู่ขวัญให้มันมือนี้เป็นมือสันวันนี้เป็นวันดีวันกะข่อยจึงจูขวัญคุ้ยบักดำคุ้ยอีดอนตัวบนมีเขาอีปีตัวบนกวงแลนออมอ่อยแอวกินนมทมใจจะขาดนำตาหยาดไหลตอกเจ้าจึงกันนิ่งในอกในสวงจะแตกตะลายอยู่ข้างลายสวยเพราะง่ายแดดแกกะเจ้าจึงเต้าหนาขึ้นมาขอยจึงมีใจเคียดคอยขอยจึงบายเอาคอนหน่อยๆต่อยตองตีปลายเห็นไหมเขาสำนึกนะพูดออกมาให้ตนเองนี่น้ำตาไหลออกมาเถอะน้ำตาแห่งความกตัญญูโดยที่มันยังไม่รู้เรื่องอะไรในตอนนั้นแต่เราพูดของเราเองว่ามันมาไม่ทันใจก็เลยบายเอาคอนหน่อยๆต่อยตองตีไปบดีข่อยจึงได้ด่าไปสะข่อยจึงได้ไล่ให้เจ้าไปไวๆเจ้าจึงไปสีสุดเจ้าจึงไปสีสายสิข้าวขาดเตไปปลดไถเศร้าข่อยก็ได้ที่จำมาเด้อขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าไปกินหญ้าอยู่กลางดงให้เจ้ามาซาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปเสยงอยู่ในป่าให้มาซาเมื่อนี้วันนี้มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่เรานี้สิรู้เรื่องราวที่เราทำกับมันเราตีเราเขี่ยนเราฆ่ามันอยู่ตรงไหนเอามันไปไถนาไร่ไหนงานไหนเรารู้ได้หมดจำได้หมดตอนไหนก็ดีข้าวเม็ดหักผักเส้นเดียวที่เราได้กินมาลำนึกถึงบุญคุณของมันก็เลยไปขอโทษขออภัยนอกจากนั้นก่อนลำพึงลำพันเพื่อเป็นการลำลึกแล้วก็จะทำให้จิตใจของตนเองอ่อนโยนพร้อมที่จะเกิดขึ้นมาซึ่งคุณงามความดีสำนึกนั้นแหมคนโบราณเนี่ยอย่าหาว่าท่านโง่นะท่านเข้าใจมากเลยบางทีลำพึงลำพันถึงแม่มันยังไม่พอจะลำพึงลำพันถึงลูกมันบางทีเอาแม่มันไปไถนาก็ผูกลูกมันไว้บางทีลูกมันขาดมากำลังไถนาอยู่ก็วิ่งผ่าข้าวผ่ากล้ามาก็ไล่จับไล่ตีลูกน้อยๆมันบางคนสั่งด่ามันพูดเหมือนกับคนมึงจื้อไว้มึงจักว่าพอแกมึงว่าแต่มันจะรู้ภาษาเจ้าบ่ล่ะนั่นแหละคือความโกรธของเราแต่เสร็จแล้วก็มาคำนึงถึงขนาดที่ว่าลำพึงลำพันเพื่อให้ตนเองนั่นแหละจดจำนี่เจ้าจะได้ตกสะท้อนหอนใจกลัวคอยเดอฝนตกฝ่าคำห้องให้เจ้าตั้งหน้าต่อทางมาดูสองตางามละหอยกับทั้งควันโลกน้อยแล่นอมอ่อยน้ำแม่โยลิละให้เจ้ามากินหญ้าแฝกไปนะให้เจ้ามา
เกณฑ์ยาฆ่าใบเขียวอ่อนให้เจ้ามากินยาปองแอวเลือหลายข่อยกระไดมาแล้วยาวายกินแสบซอยข่อยกระไดมาแล้วใบแลบหน่อยนั่นแม่นยาใส่ข่อยกระไดมาแล้วใบเสื้อรวยยอดกล้วยอ่อนอ้อยซอยข่อยกระไดมาเด้อคนเอ้ยเอิ้นขวัญงัวขวัญควายขึ้นมาในการทำขวัญงัวขวัญควายเขาจะมีหญ้ามาด้วยนะหญ้าที่เขียวสดงดงามเป็นที่ชื่นชอบของมันนั่นแหละเป็นการลำลึกถึงบุญคุณเดือน3นี้มันมีอะไรพิเศษสำหรับชุมชนชาวอีสานเราอาตมาอยากให้โลกนี้หยดหมุนสัก1 ชั่วโมงให้เราลำลึกถึงภาพแห่งความหลังซึ่งโบราณอาจารย์ของเราได้กระทำมาหรือถ้าหากเป็นไปได้อยากให้หมุนย้อนกลับคืนไปหลังในสภาพเช่นโน้นดีกว่ามาอยู่กับเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และมายาศาสตร์ไขของมนุษยชาติที่สวมหน้ากากเข้าหากันนั้นอยู่อย่างนั้นจะดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ย่อมเป็นไปตามกฎของธรรมชาติคนโบราณท่านทำเป็นมรรควิธีทางแห่งการดำเนินชีวิตพาลูกพาหล้านทำกันบัดนี้เดือน3มาถึงแล้วท่านทั้งหลายที่มีข้าวมีปลาปีนี้ฝนฟ้ามันตกต้องตามฤดูกาลดีที่ผ่านมาได้ข้าวได้ปลาก็อย่ามามัวประมาทมากนักเอาไปรวมกันที่บ้านของท่านจัดงานบุญประทายข้าวขึ้นมาเสียสละประโยชน์ที่ตนเองได้มานั้นส่วนเกินส่วนเฟ้อสักเล็กน้อยมารวมกันเป็นพลังงานที่เราได้มารวมกันแล้วจะได้เป็นผลิตผลของพลังงานนั้นเอามามีส่วนได้ช่วยสาธารณูปโภคมาสร้างสรรค์ประโยชน์อันเกิดขึ้นในสังคมในบ้านเมืองของเราหรือถ้าหากเอามารวมกันได้เสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรสร้างสรรค์วัดวาอารามเห็นว่าสมควรสร้างมามากต่อมากแล้วโรงเรียนก็มีเพียงพอรัฐบาลก็ช่วยก็เอามาขายแล้วก็เอามาตั้งเป็นร้านสหกรณ์ขึ้นมาจะได้มีการพึ่งพาอาศัยตนเองขึ้นอาตมาคิดว่าถ้าบ้านนึงมีสัก200 ครอบครัวเนี่ยเอาข้าวมารวมกันซะบ้านละ10,000-20,000คนรวยก็เอาเป็นแสนเนี่ยบางทีเราจะมีเงินสัก2-3 หมื่นของหมู่บ้านแล้วเราก็เอามาเป็นกองทุนสหกรณ์ของหมู่บ้านเป็นเจ้าของร่วมกันเพื่อจะหัดขายหัดซื้อหัดขายด้วยเดี๋ยวนี้เรามีแต่ซื้อเป็นเราไม่เคยขายเป็นเราจะหวังใครถ้าหากคนไทยเราไม่รักกันไม่สมัครสมานไม่สามัคคีกันเราจะไปหวังพึ่งชาวต่างชาติที่ไหนได้รัฐบาลประกาศเปล่าเรื่องความเป็นนิกภูมิใจในเศรษฐกิจที่ไปโลดสำหรับปีนี้แต่อาตมาไม่เห็นว่าจะน่าดีอกดีใจสำหรับเรื่องนี้เพราะโดยทั่วไปแล้วยังเห็นพวกเรายังติดเหล้าติดยากันงอมแงมสนุกสนานกันงอมแงมยังทุกข์ยังยากกันอยู่งอมแงมมีคนรวยขึ้นล้นฟ้าเหลือแผ่นดินไม่กี่คนในจำนวน53 ล้านกว่าคนนี่มีคนรวยขึ้นประมาณสัก100 คนรวยขึ้นกว่าปีกายนี่สัก50%หรือรวยขึ้นกว่าปีกายนี่อีกเป็น100%อย่างนี้เขาก็ประกาศว่านิกสำเร็จเข้าไปแล้วเขาก็ประกาศว่าเศรษฐกิจไปโลดแต่คนอีก53 ล้านคนนะกำลังทุกข์จนยิ่งกว่าปีกายยิ่งกว่าปีก่อนนี่จะถือว่าเป็นความสำเร็จของการพัฒนาประเทศไม่ได้คนรวยที่รวยไม่กี่คนแต่รวยล้นฟ้าเหลือแผ่นดินอาจจะไม่ใช่คนไทยเลยก็ได้และท่านทั้งหลายลองคิดดูถ้าหากคนไทยเราแม้แต่คนบ้านเดียวกันชักชวนจะมาทำร้านสหกรณ์ยังไม่ไว้ใจกันกลัวจะเอารัดเอาเปรียบกันกลัวจะโกงกันแล้วก็ตั้งกันไม่ได้แล้วจะไปหวังพึ่งใครจะไปหวังพึ่งชาวต่างชาติคนอื่นที่เข้ามาทีหลังนั้นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 9รัชกาลที่ 6ท่านกล่าวไว้ว่าใครมาเป็นเจ้าเข้าของเขาจะต้องบังคับขับใส่เกี่ยวเข็นเย็นค่ำร่ำไปตามวิสัยเชิงเช่นผู้เป็นนายเขาจะไม่เห็นอกเห็นใจเราอะไรยิ่งนิกนี่แหละประกาศไปเชิญชวนชาวต่างชาติมาลงทุนตั้งโรงงานอุตสาหกรรมโดยหวังว่าเขาจะได้ผลิตมากๆและส่งออกจากประเทศไทยนี่ไปท่านหลายลองคิดดูเถอะพวกที่เขามาตั้งโรงงานอุตสาหกรรมนั้นเขามาเพื่อจะช่วยเราหรือเขามาเพื่อจะช่วยตัวเขาเองท่านลองคิดดูเถิดไม่มีอะไรที่จะทำให้เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเราดูด้วยสามัญสำนึกง่ายๆนี่ก็ได้ตั้งแต่คนในบ้านเดียวกันจะตั้งเป็นร้านสหกรณ์ก็ยังไม่พร้อมยังไม่เพียงกันเลยยังไม่เห็นอกเห็นใจกันยังไม่ไว้ใจกันประสาอะไรกับชาวต่างชาติถ้าเขาก็มาตั้งโรงงานอุตสาหกรรมนี่เราพร้อมหรือยังในเมื่อคนของเรายังไม่ได้รับการพัฒนาทางด้านจิตใจเขาก็จะมาราคาต้นทุนการผลิตมันถูกแล้วก็พวกทรัพยากรธรรมชาติแผ่นดินเราก็เยอะค่าแรงก็ถูกมากเมื่อเขาผลิตออกมาก็มาขายให้พวกเรานี่ต่อหนึ่งมอมพวกเราให้เป็นธาตุของอินดัสทรีธาตุของอุตสาหกรรมเหล่านี้เทคโนโลยีเหล่านี้หลังจากนั้นเขาก็ส่งขายด้วยราคาที่ดีงาม
เครื่องมือการผลิตพวกเทคโนโลยีในเครื่องจักรกลต่างๆอยู่ในกำมือของพวกเขาเขาจะสอนให้พวกเราให้เข้าใจในวิถีทางการผลิตหรือไม่เพราะเหตุนั้นคนของเราจึงได้แต่เป็นเพียงผู้บริโภคและผู้รับจ้างใช้แรงงานของเขาเมื่อเขาเห็นว่าหมดที่จะอยู่จะกินแล้วเขาก็ยุบย้ายกลับบ้านเขาอะไรจะเกิดขึ้นแก่เราคงจะทิ้งไว้แต่ความหมดซากหมดเปลือกอะไรต่างๆความจนก็จนลงไปยิ่งผลิตขึ้นมามากเท่าไหร่เราทำไม่เป็นเราก็เป็นผู้บริโภครับซื้อราคาถูกภายในประเทศแต่เสร็จแล้วซื้อทีละเล็กทีละน้อยเราก็เป็นเพียงผู้บริโภคไม่เป็นผู้ผลิตยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากเราไม่มีความเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่เงินแสนไทยบ่เห็นแก่ไผ่แสนเมืองผู้ที่เป็นใหญ่เป็นโตควบคุมโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆด้วยความเห็นแก่เงินเขาให้ไปเลยเอาคุณเอาไปเลย500 ล้านหรือ 1,000 ล้านเซ็นแก๊กให้ผมจะทำอย่างนี้อย่างนี้ออกกฎหมายมาเพื่อคุ้มครองอย่างนี้ความยั่วยวนทางเงินทางทองก็งาบเข้าไปกึบก็รวยเข้าไปสมใจนึกบางลำพูสำหรับคนไม่กี่คนที่จะรวยขึ้นแล้วเขาอยากจะทำยังไงปูยี่ปูยามประเทศเรายังไงก็ได้อย่างนี้มันก็จะเป็นไปที่ชนิดที่คนโบราณได้เล่าเรื่องนกกระยางนกกระเต็นนกเจ้าดังอ้อยเราฟังหิมสาเห็นปลามาอยากสกินแดดินนกกระเต็นเต็นตนลงกินก่อนนกเจ้าดังแงนหนาลำไดริตนเดพวกเราก็เหมือนนกเจ้านกยางเฝ้าแผ่นดินแล้วคนอื่นเข้ามาจากที่ไหนเข้ามารวยเอาแล้วก็หมดแผ่นดินค้ายไปสิ้นไปหมดเปลืองไปทุกลงไปนั่นนกกระเต็นซิวธรรมดายังไม่พอนกกระเต็นช่างนกกระเต็นรั่วจะมาใหม่พวกฝรั่งมั่งค่าญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้กำลังเข้ามามีบทบาทหาซื้อที่ซื้อทางโคกเคอะไรต่างๆที่ว่าไม่ดีขายให้เขาไร่ละ100,000 บาทอยู่บ้านเขาซื้อตารางละ100,000มาซื้อเราไร่ละ100,000 บาทดีใจเกือบตายแล้วก็พากันขายนึกว่าร่ำรวยแต่เสร็จแล้วเขาปลูกอะไรเขาสร้างอะไรขึ้นมาค่ะเขาเป็นเจ้าของโรงงานเขาเป็นเจ้าของที่ดินหมดนกกระเต็นช้างนี่มันกินได้ไม่ต้องจีโปมกินได้ปลาช่อนปลาคอปลาเข็งบนมันกินแต่ปลาซิวในที่สุดเราก็นับวันที่จะจนกรอบยอบแย่ลงไปทุกทีแล้วก็ปากตะโกนก็บอกว่านิกเศรษฐกิจไทยไปโลดไม่กี่คนแต่นิกไม่กี่คนในพวกถูกนกมันก็จะหมดบ้านจะหมดเมืองแล้วเพราะเหตุนั้นบ้านเมืองเราถึงแม้จะไม่เจริญร่ำรวยด้วยเงินด้วยทองมากมายแต่ขอให้คนมีอยู่มีกินเอื้อเฟื้อกันด้วยน้ำใจลองหันไปดูการบริหารประเทศชาติของพระเวสสันดรในนครศรีพีเชตุดรนครที่รุ่งเรืองด้วยโภคะพระเวสสันดรไม่เคยประกาศเรื่องนิกเรื่องเนื้อเป็นประเทศอุตสาหกรรมผลิตส่งออกไปขายต่างประเทศแต่หันเน้นไปที่การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละไม่ให้คนยากจนนั้นขาดแคลนจนอดตายจนไม่มีทางเลือกต้องมาปล้นมาลักมาอะไรต่ออะไรขึ้นที่ใดก็ตามถ้าหากมีคนรวยไม่กี่คนรวยล้นฟ้าล้นดินคนจนยังเต็มไปในแผ่นดินนั้นไม่ถือว่าเป็นความสำเร็จของการบริหารต้องถือว่าเป็นการล้มเหลวที่สุดเพราะมันมีช่องว่างเกินมาคอมมิวนิสต์จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะมีนายทุนมากนั่นเองเพราะเหตุนั้นถ้าหากเรามามองดูรัฐศาสตร์ของคนโบราณนั้นเขามีเวลาเพื่อจะพัฒนาจิตใจ12 เดือนนี่อย่างน้อยที่สุดเขาเอาบุญกันเดือนละครั้งแต่มีบุญมากที่สุดก็คือเดือน3เป็นฤดูกาลแห่งการแสวงบุญฤดูกาลแห่งการพัฒนาจิตใจของชุมชนชาวอีสานเราเขาได้พัฒนาจิตใจตั้งแต่เริ่มขึ้นเดือน3ออกใหม่3ค่ำดังกล่าวแล้วเดือน3เป็นวันดีที่สุดเดือน3ขึ้น3ค่ำก็เปิดฟ้าไขประตูประชาชนก็เปิดประตูเล่าเปิดประตูยุ้งข้าวช้างข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ตักเอาข้าวนั้นมารวมกันนั้นเริ่มพัฒนาเปิดประตูหัวใจเสียสละที่ตนเองมีอยู่เรี่ยวแรงต่างๆเอามาแล้วก็เอามารวมกันเอามาทำประโยชน์เดี๋ยวนี้อาตมาอยากจะชักชวนว่าให้พวกเรานี่กลับคืนสู่พื้นฐานอย่างนี้มาชวนกันทำอย่างนี้อีกจะไม่ดีหรือมารวมกันทำบุญประทายข้าวเอาข้าวปีนี้เราได้ข้าวได้ปลาดีก็มาขายแล้วอาตมาอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งในวัดวาอารามเนี่ยเดี๋ยวนี้มันชักจะเฟ้อแล้วนะถ้าดูให้ดีๆพระสงฆ์องค์เจ้าเรานั้นจะพูดไปแล้วก็เหมือนสังคมเล็กๆสังคมหนึ่งลอยตัวซ่อนอยู่ในสังคมใหญ่แบบมุ้งเล็กในมุ้งใหญ่มีชีวิตอย่างเรียบง่ายตั้งใจที่จะมาฝึกฝนตนเองเพื่อเป็นตัวอย่างแก่คนอื่นด้วยช่วยสังคมในทางด้านจิตใจเป็นจิตสงเคราะห์เพราะเหตุนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าจึงเป็นผู้มักน้อยสันโดษพอใจตามสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้อาหารการกินที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มต่างๆได้มาจากญาติโยมพออยู่ไปวันๆก็พอแล้วไม่ใช่ว่าลุกซูรี่ไม่ใช่ว่าฟุ่มเฟือยอย่างสวยสดงดงามชาวบ้านทุกยากจนอย่างไรก็ตามพระสงฆ์องค์เจ้ามั่งมีสีสุขถึงขนาดมีรถเก๋งติดแอร์ขี่กันไปอย่างนี้
แล้วชาวบ้านก็จนลงลักษณะเช่นนี้มันฟื้นมันสวนทางกับพระพุทธเจ้าสังคมพระสงฆ์องค์เจ้านั้นเป็นสังคมที่มักน้อยสันโดษเพื่อแลกเอากับความเป็นอิสระไม่มีสิทธิที่จะออกเสียงในการลงคะแนนเลือกตั้งผู้แทนราษฎรไม่มีสิทธิในเรื่องการบริหารในเรื่องตุลาการนิติบัญญัติอะไรเป็นสังคมอิสระลอยตัวอยู่ในสังคมใหญ่แต่ก็ไม่สามารถที่จะแยกตัวออกโดยสิ้นเชิงยังต้องอาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยอาหารการกินจากสังคมใหญ่พร้อมกันนั้นก็ต้องเอาจากสังคมใหญ่แต่น้อยๆปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของสังคมใหญ่เท่าที่ดูแล้วทุกวันนี้พระสงฆ์องค์เจ้าเหล่านั้นกุฏิล้างบะเลอบะหลาวัดวาอารามใหญ่โตแต่พระนั้นอยู่ไม่คุ้มกับสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นมาแต่เราเอาบุญพระทายข้าบุญอะไรขึ้นมาแต่ละทีก็จะเป็นเน้นไปที่วัดเองเหมือนกันอาตมาคิดว่าเราควรจะได้พิจารณาอย่างเพียงพอพระสงฆ์องค์เจ้าก็ควรจะมีสปิริตเพียงพอว่าพอแล้วแค่นี้ไม่ต้องผูกพันอะไรมากนะขอให้อยู่ไปวันๆได้เจริญสมาธิภาวนาให้เจริญจิตเจริญใจอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญาไตรสิกขาให้มันสมบูรณ์ไปเรื่อยๆปลดปล่อยตนเองออกจากพันธนาการไม่เกี่ยวข้องกับสังคมมากนักมีการเกี่ยวข้องก็คือการพูดให้ฟังทำให้ดูอยู่ให้เห็นส่วนการเกี่ยวข้องทางทรัพย์สมบัติพวกวัตถุต่างๆนั้นเอามันแต่ได้น้อยพอถ้าจัดบุญประทายข้าวกันขึ้นมาอยากจะชักชวนญาติโยมและพระสงฆ์องค์เจ้ามองเห็นคุณค่าสังคมกำลังถูกเบียดเบียนเดี๋ยวนี้ความเห็นแก่ตัวกำลังเป็นภัยคุกคามโลกเกิดวิกฤตการณ์ที่ยิ่งใหญ่จนผู้กันไม่รู้เรื่องในกลุ่มรัฐบาลในพรรคร่วมรัฐบาลก็ทะเลาะเบาแวงกันเพราะสังคมนั้นมีแต่ความเห็นแก่ตัวแม้แต่ในบ้านในเมืองในพระสงฆ์องค์เจ้าอะไรต่างๆเพราะเหตุนั้นเราเป็นตัวอย่างขจัดความเห็นแก่ตัวอย่างนี้ออกไปถ้ารวมกันเป็นบุญพวกบุญประทายข้าวเนี่ยเอาข้าวมาขายได้สัก20,000 บาท30,000 บาทไปลองทำใจกว้างๆเว้ยท่านต่างถิ่มเผาผีต่างเอาทานลองเป็นจังไดเอามาซื้อของเป็นร้านค้าสหกรณ์ของหมู่บ้านให้มันมากขึ้นมันใหญ่ขึ้นจัดระบบบริหารเนี่ยมันถูกต้องดีงานบัญชีอะไรต่างๆเราเคยเป็นผู้ซื้อมาตลอดบัดนี้เราจะเป็นผู้ขายบ้างขายไม่เป็นก็ขายให้กันเองซื้อให้กันเองขายกันเองอาจยายซื้อขนมยายเราจะเห็นได้วัดเดือนหนึ่งเงินออกจากบ้านเท่าไหร่ถ้าเราไม่ไปซื้อข้างนอกเราซื้อของที่เรามีอยู่ปีหนึ่งมันจะเป็นสักเท่าไหร่ถ้าลักษณะเช่นนี้มันจะได้ทั้งบุญทั้งกุศลในเดือน3ว่าให้ฟังแล้วว่าเป็นฤดูกาลแห่งการแสวงบุญแสวงหากุศลของชุมชนชาวอีสานจึงอยากจะชักชวนท่านทั้งหลายได้มองย้อนกลับคืนสู่อดีตเหมือนพ่อแม่ของเราทำมาเดือน3นั้นนอกจากเอาข้าวมารวมกันเป็นบุญประทายข้าวขายข้าวมาสร้างสาธารณประโยชน์แล้วยังไม่พอยังมาสำนึกต่อคุณข้าวน้ำยังต้องมาสู่ขวัญยังขอขมาลาโทษแม่โพธิ์ศพนอกจากนั้นก็สู่ขวัญงัวควายขอขมาลาโทษมันเป็นการสำนึกแสดงออกมาจากจิตใจธาตุแท้ของตนเองที่เคยอำพรางเอาไว้นอกจากนั้นแล้วเราก็เดินทางเป็นพลินกิเมตเป็นผู้แสวงบุญไปที่พระธาตุพนมไกลแค่ไหนสมัยก่อนเราเดินกันไปดังกล่าวแล้วแต่ทีนี้ไม่ต้องเดินเรานั่งรถไปแต่ก็อย่างว่าเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยๆไม่ได้ไปเพื่อแสวงบุญเราได้ควรไปแสวงหาความสนุกทางเนื้อหนังทางอบายามุกไปกินเหล้าเมายาไปดูลิเกดูละครดูการละเล่นดูสินค้าของขายอะไรต่างๆงานพระธาตุพนมก็เลยเป็นกันอย่างนั้นอย่างไรก็ตามก็ยังมีส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลเพราะตรงนั้นเป็นที่ประดิษฐานอุรังคธาตุหัวอกของพระพุทธเจ้าเราได้ไปไหว้นั่นก็แสดงว่าเราไหว้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่ามาเสสหัสเสนะโยยะเชทสตังสัมมังเอกันจะภวิตัตตานังมุหุตตัมปิปูชเยซ่าเยวปูชนาเสยโยยันเยวสสตังหูตังผู้ใดปรารถนาบุญจากพึงให้ทานสม่ำเสมอติดต่อกันตลอดการ100 ปีสิ้นทรัพย์เดือนละ 1,000 กหาปันนะยังไม่ได้บุญเท่ากับการได้บูชาผู้ที่ฝึกตนดีแล้วแม้เพียงครั้งเดียวพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ฝึกตนดีแล้ววิชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้ในการประพฤติปฏิบัติที่ไม่มีใครเทียบเท่าเป็นตัวอย่างแก่โลกโสเสโธเทวมนุษย์สาเป็นผู้ประเสริฐในหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นสารถีเป็นครูเป็นผู้ฝึกสอนของเทวดาและมนุษย์เพราะเหตุนั้นเราไปกราบไปไหว้ท่านเอกันจะภวิตัตตานังมุหุตตัมปิปูชเยการบูชาผู้ฝึกตนดีแล้วเพียงครั้งเดียวซ่าเยวปูชนาเสยโยยันเยวสตังหูตังการบูชานั้นแหละได้บุญมากกว่าอย่างอื่นที่ทำมาตลอดเวลา100 ปีติดต่อกันชนิดที่เรียกว่าเสียทรัพย์เดือนละ 1,000เพราะเหตุนั้น
ฤดูกาลนี้จึงถือได้ว่าเดือน3ฤดูกาลแห่งการแสวงบุญของชุมชนอีสานบ้านเรานอกจากนั้นก็พี่น้องทางประเทศลาวนู่นก็เช่นเดียวกันปีนี้นอกจากไปไหว้พระธาตุพนมแล้วความยุ่งยากลำบากของเรามันยังมีกันอยู่แล้วก็ทำใจให้มันสบายอย่าไปยึดมั่นถือมันมากนักสำหรับผู้เฒ่าเอาไปนำบ่ได้พ่อก่อนขี้ไก่ขางไม่ใหญ่เอ้ยทางบ้านแพงพุ่นไผ่ล้อมนู่นโอ้ยเอาผู้ฆ่าไปนำในท้อนมาโทษภายผู้ฆ่าแน่มันออกจากสวนยาบ่ได้ว่าท่านเรานี่แหละจะโปรดเราเองทีนี้ไม่ต้องให้ครูบาอาจารย์ท่านโปรดให้รู้ซิว่าไม่ได้หาบคอนสวนยามานำตั้งแต่วันเกิดตายไปแล้วก็ไม่ได้หาบคอนไปด้วยลูกหลานต่างๆเขาก็ยังอยู่แม้เราไม่มีชีวิตเขาก็ยังอยู่ยังจะต้องหาอยู่หากินได้แล้วก็เลยปลดปล่อยตนเองไถประตูมิฉะนั้นแล้วเราจะมืดกลุ่มจะทุกข์ยากลำบากกันอยู่อย่างนี้แล้วมันไม่มีที่สิ้นที่สุดมีแต่จะความทุกข์ยากลำบากหนักหน่วงเข้ามาทุกทียากอยู่ทั้งปีทั้งชาติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่หวาดไม่ไหวจะต้องรู้จักไขประตูเปิดปองเอี่ยมหัวใจกันบ้างนอกจากไปไหว้พระธาตุพนมแล้วก็ยังมีงานจัดอบรมปริวาสกรรมสมาธิภาวนาหลายแห่งถ้าท่านทั้งหลายได้ยินตรงไหนก็ไปเถิดเดือน3นี่มันไม่ร้อนแล้วก็พอดีหนาวอุ่นๆหน่อยพอดีพองามปล่อยให้โลกให้ล้านเขาทำมาหากินหรือคนหนุ่มคนสาวคนใดคิดได้จะไปก็เถิดถ้าไม่มีที่ไหนคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่มีเวลาคิดไม่มีเวลาตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดีเดือน3ข่อยหัวลมว่อยนาวีมานี่เชิญเถิดที่วัดอาดามานิเพทพารารามวันที่10กุมภาถึงวันที่17กุมภามีวันนัดพบผู้ใฝ่ทำสมาธิปริวาสงานนี้7วันเน้นไปที่การฝึกสมาธิหลังฤดูการเก็บเกี่ยวพวกฝรั่งมั่งค่าต้องเสียเงินไปจ้างเดือนหนึ่งเลย20,000ไปเรียนสมาธิเราไม่ต้องจ้างมีคนสนับสนุนมีอาหารให้กินด้วยอย่างดีงามเพียงแต่มีมุ้งกันยุงมาด้วยมีหมอนมีผ้าห่มภาชนะใส่อาหารสำหรับจะใส่อาหารกินครั้งเดียวเหมือนกับพระเราไม่ได้ออกเรี่ยวออกแรงอะไรเราจะทำสมาธิภาวนามาเข้าคอร์สอบรมกันนี่มาฝึกเนื้อฝึกตัวยิ่งดีใหญ่เทศกาลนี้ท่านจะได้บุญทั้งกุศลคือความรู้ความฉลาดในการทำในการดำเนินชีวิตเพราะเหตุนั้นถ้าท่านยังไม่มีทางไปก็เชิญมาทางนี้ครูบาอาจารย์สมัยนี้ยังเป็นสมัยสุดท้ายปลายแถวข่อนพุทธกาลยังไม่เกิดทันพระพุทธเจ้าไม่ทันพระอรหันต์พระอริยเจ้าแต่คำสอนนั้นสืบทอดกันมาจากพระธรรมวินัยไตรปิฎกและการประพฤติปฏิบัติก็เลยจะบอกจะสอนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้เราเกิดมาเป็นพืชที่เกิดในหน้าแล้งเป็นพืชที่เบ่งบานไม่ได้ในหน้าฝนมาทนร้อนมาจนถึงหน้าแล้งแล้วก็ควรจะเบ่งบานด้วยน้ำค้างก็คือคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์รุ่นหลังไม่เป็นน้ำฝนที่ตกมาจนชุ่มโชกชรนาอุราลาไหลเป็นน้ำท่วมทุ่งไม่ถึงขนาดนั้นให้เราถือว่าเป็นเพียงน้ำค้างก็ยังทำให้ต้นไม้บางชนิดที่มันทนต่อความแห้งแล้งก็หมายถึงบุคคลพวกเราทั้งหลายผู้ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิจนเกินไปตาไม่บอดจนเกินไปหูไม่หนวกจนเกินไปตานอกหูในหูตาในหูในยังไม่หนวกยังไม่บอดคือพูดกันรู้เรื่องดังที่คนโบราณบอกว่ามันอยู่อากาศกว้างสุดขอบจักรวาลเมธนีสุดสัวตาเต็มเยี่ยมเมยหงห้วยห้ำหลอกลมพายผดไห่ดินเสื่อสุ่มอื่นคำว่าสุ่มอื่นนั่นก็หมายถึงว่ามันเพียงชุ่มชื้นนิดหนึ่งไม่ถึงกับเปียกโชกแต่ถึงขนาดนั้นดอกไม้ในป่าเขาลำเนาพายที่ทนต่อความแห้งแล้งก็ยังเบ่งบานได้ลุกโคดาวแดนไผ่พงเทือนโย่ทางไข่กับละอองหอมหืนหอมโยธิกากล่อมสารพีพ่วงพีแม่งภูบินลวงลำประสงแสวสวบละอองเราทั้งหลายก็เปรียบเสมือนแมลงผู้เพิ่งบินไปแสวงหาบุญหาคุณงามความดีที่ไหนครูบาอาจารย์ท่านประกาศอบรมบ่มนิสัยพร่ำสอนอยู่กับบ้านกับช่องยังอบรมตนเองไม่ได้สุขขาต้นบ่ปานฟานหัวบ่มเพิ่นบ่มให้บ่ปานเจาะบ่มเองอยู่เฮือนให้มันดีมันบ่ดีไหนอยู่นำสวนยาให้มันดีมันก็ไม่ดีเพราะมันไม่ได้ฝึกสุขขาต้นบ่ปานฟานหัวบ่มก็เลยไปหาบ่มคือไปอบรมบ่มนิสัยตนเองกับครูบาอาจารย์เทศกาลแห่งการแสวงบุญเดือน3อีสานบ้านเฮาก็ได้คึกคักอีกเปิดโอกาสให้ญาติโยมผู้ใฝ่ธรรมไปเถิดท่านสาธุชนทั้งหลายอยู่ใกล้บ้านใกล้ช่องของท่านตรงไหนมีการจัดอบรมสมาธิภาวนาปฏิวัติกรรมเชิญเถิดท่านทั้งหลายเปิดหัวใจเหมือนฟ้าไขประตูในตอนเดือน3นี้ฉะนั้นแล้ว
จิตใจนี่จะมืดอยู่อย่างนี้ไม่มีทางไปไม่มีทางมาไม่รู้จักต้นจักปลายกันแล้วต่อไปเนี่ย เราจะมามัวยุ่งยากลำบากชีวิตนี่คือการเดินทางเรือนร่างคือศาลาที่อาศัยเดินจากความเกิดไปสู่ความเจ็บไข้ความแก่ความตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายไม่มีที่สิ้นสุดดีไม่ดีตกนรกขึ้นมาที่สูงลงที่ต่ำละหกละเหินได้มาดีใจเสียไปโศกเศร้าฟูแฝบอย่างนี้หนทางที่จะเดินแห่งชีวิตอ้อมไกลยาวคนโบราณบอกว่าขั้นสิเที่ยวทางเวิร์กให้หาห่มบังหัวขั้นสิไปทางไกลไทยตรงไหนมีพร้อมขั้นจะเที่ยวทางเวิร์กให้หาทิ้งบังใหญ่ใส่หนามไหวเต็มหวังแกงคอยไปทิ้งว่าไหวบังใหญ่คือโตเฮ้าวัฏสงสารถึงนิพพานสัวไก่ย่าวเหยินบุญควรสร้างกุศลแห่คิดหำทางหนาผลหากยังกว่างกลัวลังสิ้นนั่นเป็นห่มกังคือวันหนูใหญ่บังหัวท่านคือเสบียงไทยทงให้หาไหวเมนสิไก่เหย่าเหยินภาวนาตักน้ำใส่ไก่ปันได้กระบอยานทิ้งบังเดตึงเต็มการกล่าวธรรมิกถาวันนี้ก็ยุติ พวกเราทั้งหลายเป็นคนโชคดีมากที่เกิดมาบนพื้นแผ่นดินนี้พบพระพุทธศาสนาตาท่านไม่บอดหูท่านไม่หนวกท่านไม่ง่อยเปรี้ยเสียขาท่านเป็นคนไม่พิกลพิการกายไม่วิปริตจิตไม่วิปราสท่านควรจะได้ภูมิใจว่านี่คือความโชคดีท่านเคยเห็นบ้างหรือไม่คนพิการเป่าแคนขอทานอยู่ในรถในเรือหรือคนพาลขอทานตามสถานีขนส่งบขส.ท่านคิดหรือไม่ว่าถ้าท่านเป็นอย่างนั้นท่านจะทำอย่างไรท่านจะมีโอกาสไปแสวงบุญสร้างคุณงามความดีได้หรือไม่เดี๋ยวนี้เป็นโอกาสทุกอย่างท่านจะต้องทำได้ในสิ่งที่มันดีมันงามหรือสิ่งที่ชั่วเพราะเหตุนั้นชีวิตที่มีอยู่นี้ไม่ควรประมาทเลยมางานศพบ่อยๆก็ควรจะได้คิดเตือนจิตสะกิดใจของตนเองเพื่อให้ได้พบของดีเวลาคนตายแล้วก็ไปรดน้ำศพแต่พวกเราเวลารดน้ำศพตาก็ไม่อยากจะมองดูยื่นแต่มือเข้าไปรดตรงกองฟอนหันหน้าไปทางโน้นมือเทก็อยากโดดหนีกลัวผีหลอกถ้าเป็นทางภาคกลางเขาให้รดที่มือคนตายทางภาคอีสานรดที่หน้าเพื่อจะเป็นการดูหน้ากันครั้งสุดท้ายแล้วดูหน้าคนตายว่าเราเป็นอย่างนั้นเหมือนกันในวันนั้นแต่เราไม่ค่อยดูกันทางภาคกลางเอามือยื่นออกมาให้รดน้ำศพรดไปที่มือเพื่อจะได้พิจารณาเชื่อว่าการรดน้ำเป็นการขอโทษขออภัยกันไม่มีเวรมีภัยกันความจริงก็ถูกอยู่ดอกแต่มันไม่ถูกมากการรดน้ำศพที่มือนั้นเพื่อเป็นการให้คนเราได้คิดได้เห็นว่ามือคนตายนั้นซูบซีดแล้วก็แบมือหลาอยู่อย่างนั้นไม่สามารถที่จะนำเอาทรัพย์สินอะไรติดตัวไปได้เลยโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ